ดินในน้องจันอ่ะโอไปจวนอ่ะเป็นของหลักพวกนี่ใจดีเหรอให้กัมพูชาไปอยู่อีก40 กว่าปีอ่ะโอ้ยไอ้เอาอะไรมาพูดอ่ะเอาอะไรมาคิดอ่ะคิดว่าเขาโง่เหรอไปบันไดพี่ไปเติมบัตรช่างจำเอาบองเนี่ยเตรียมไปบันเอาปลายจะก็บอกคือพี่เถิดค่ะไม่บันบางคนเอาที่ช่วยเสียกูอาเซียนนั่งท้องกูมาถึงแล้วนี่พวกมึงทำไมไม่เห็นมาวันนี้กูมาถึงแล้วพวกแคมเมนกับกูให้กูมาเดี๋ยวนี้กูมาแล้วนะกูมาถ่ายจริงๆเลยที่นี่เลยหายหัวพวกมึงไปในหมดอันนี้แหละOke, kita punya